วัสดีครับเนี่ยนะเปิดกระจกสวัสดีครับครับผมแม่ขี่พร้อมไหมครับขออนุญาตครับแป๊บนึงไปเลยเชิญต้องแล้วเยี่ยหล่นยิ้มพัดโมให้ด้วยครั้งแรกไม่ปากสีม่วงเหมือนกันไอ้เหี้ยอ๋อคืนเช็คอินอ๋อนี่คือสองคนจะเป็น2 คน 2 หลังนี่คือ2 คนเลยเนี่ยโอ้โหใหญ่ละเป็นเต็นท์มาเองด้วยเหรอนี่มาเองเป็นหนึ่งเป็นเต็นท์ครับงั้นก็เป็น3 คนเป็นหนึ่งใช่ครับตอนนั้นนี่แบบคนเต็นท์เนี่ยแค่3 คนหรือจะรู้ว่าเนี่ยมีที่ว่างข้างๆเนี่ยมีที่วางฝนเลยไม่ใช่โซล่าเซลล์เอาเนี่ยพี่เอาเนี่ยว่างรีวิวเสื้อตรงนี้อะไรเนี่ยตัดที่มันเป็นไข่หมดเลยว่ะตามตีวันนะครับ thank you นี่ลงมาอยากเห็นแฮร์รี่พอตเตอร์ว่ะฝึกเหรอขึ้นบวชดีกว่าโอ้โหเจ๊ผาแดงอะนะท้ายหาเลยนะมีแต่หิน เ
จ๋งว่ะตะไคร่ไม่จับอ่ะนะโอ้แต่แม่งแบบสากเลยนะแบตเตอรี่อยู่ในกระเป๋าเหลือขีดเดียวโอ้ไกลเลยนะฟันมันก็จะได้มาแล้วไหนวะไอ้เขาบอกว่าได้เขาบอกโอ้สี่อ่ะถ่ายวิดีโอมั้งโอ้โหมองไม่เห็นเยอะเลยอยากเห็นเฮ้ยระวังถลายมึงอยู่บนนั้นไปเลยเดี๋ยวเอาข้าวมาให้เดี๋ยวปีหน้ามาเยี่ยมอยู่นั่นแหละข้าวขึ้นไปทำไมวะลงหน้าขั้นนู้นอ่ะที่จะขึ้นได้ลงไม่ได้เปิดแล้วอัดแล้วเนี่ยไอ้นี่กดอยู่ตรงไหนอ่ะทำไม่กลับหรอทางหน้าจอแดงกับพี่เพียงเนี่ยถ่ายปลาปลาตัวเล็กนิดเดียวไอ้เหี้ยเคยมีปลาเป็น10 คนอย่างเงี้ยถือว่าแฟร์ๆนะมึงกินดูไป